นี่คือช่วงหนึ่งของคลิปยาวที่พ่อหนุ่มใจกล้าคนนี้ได้เข้าไปล่าท้าผีในบ้านร้างแล้วเห็นหัวของบางสิ่งกำลังยื่นออกมาจากประตูทำให้เขาคิดว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นผีที่สิงอยู่ที่นี่เห็นเข้าแบบนั้นก็ไม่รอช้าเขาได้วิ่งไปหยิบแผ่นไม้แล้วเข้าไปใกล้ๆสิ่งนั้นก่อนที่จะนำไม้ดังกล่าวฟาดไปที่หัวของสิ่งนั้นเต็มๆเมื่อโดนฟาดจนหัวสะเทือนผีหรือคนดังกล่าวก็รีบหลบหายเข้าไปในประตูหลอกใครก็หลอกได้แต่อย่าคิดจะมาหลอกชายคนนี้จะดีกว่าดูแล้วเขาน่าจะเป็นของแท้หลายคืนก่อนชายคนนี้ได้เข้าไปเดินเที่ยวในป่าแล้วเขาก็ได้ถูกบางสิ่งโจมตีจึงได้นำคลิปนี้มาให้เจ้าหน้าที่ของป่าช่วยตรวจสอบดูโดยเจ้าของมือถือเครื่องนี้ได้ถ่ายติดกับใครบางคนที่กำลังจ้องมองมาที่เขาเธอคนนั้นมีผมยาวรุงรังดูยังไงก็ไม่ใช่คนปกติจากนั้นหญิงสาวดังกล่าวก็ค่อยๆเดินหายเข้าไปในความมืดด้วยความสงสัยชายคนนี้จึงได้พยายามตามหาเธออยากจะรู้ให้ได้ว่าเธอเป็นคนหรือผีแล้วเขาก็ได้พบกับสิ่งนั้นอีกครั้งซึ่งเธอก็ได้จ้องมองกลับมาที่ชายหนุ่มก่อนที่จะเดินหายเข้าไปในป่าเหมือนเดิมชายหนุ่มเริ่มรู้สึกกลัวตอนนี้เอ็นเอียงไปได้ว่าน่าจะเป็นผีเลยว่าจะหนีออกจากป่าไปแต่แล้วหญิงสาวคนดังกล่าวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ข้างหลังแล้วไล่ทำร้ายเขาจนล้มหัวขมำพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะอันน่าสยดสยองพวกเขาเหล่านี้จะกลับมาแก้มือกับตัวประหลาดเนื่องจากครั้งก่อนมันได้พุ่งเข้ามาหาเหมือนจะทำร้ายทำให้พวกเขาต้องวิ่งหนีกันขวัญกระเจิงไม่รอช้ากลุ่มชายก็พากันเดินตามหาสิ่งนั้นผ่านไปเพียงไม่นานชายคนนี้ก็สังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่างเข้าซึ่งสิ่งนั้นก็คือเจ้าตัวประหลาดตัวเดิมที่ตอนนี้ก็ยังทำท่าทางพิลึกอยู่ความแค้นจากคราวก่อนทำให้ชายคนนี้ไม่กลัวอะไรแล้วจึงได้เดินดุ่มๆเข้าไปหาสิ่งนั้นทันทีจากนั้นเขาก็ใช้ท่อนไม้ที่ติดไฟฟาดเข้าไปที่มันทันทีแบบเปิดอันติเขาไล่ฟาดอยู่นานจนทำให้สิ่งนั้นต้องรีบคลานหนีไปดูเหมือนว่าจะยังไม่สะใจพอชายทั้งสองจึงได้เดินตามหาสิ่งนั้นอีกครั้งแล้วไปเจอเข้ากับรอยเลือดที่เดาว่าน่าจะเป็นของสัตว์ประหลาดดังกล่าวสักพักสิ่งนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกรอบหนุ่มโหดคนนี้ไม่รีรอจึงได้ฟาดใส่ตัวประหลาดนั้นอีกครั้งจนทำให้สิ่งนั้นต้องหนีหายไปमामा जाओ औरดูเหมือนว่ามันจะยังไม่เข็ดหลาบเพราะได้ปรากฏตัวออกมาอีกแล้วชายทั้งสองจึงได้พูดคุยและวางแผนกันว่าจะเอายังไงดีซึ่งสุดท้ายสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจได้คือจะเดินเข้าไปหาและพยายามจะฟาดมันอีกรอบเอาให้จบกันไปเลยไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งแต่คราวนี้สัตว์ประหลาดดังกล่าวได้สู้กลับและไม่มีท่าทีหวาดกลัวอีกต่อไปชายคนนี้เห็นว่าเริ่มจะไม่ปลอดภัยเขาจึงได้ลากเพื่อนออกมาแล้ววิ่งหนีใส่เกียร์หมาในทันทีดูเหมือนว่าจะพลาดท่ากันอีกแล้วนะครับ
วิดีโอตัวนี้ถูกบันทึกไว้โดยชายที่ชื่อว่าแบรนดอนครอสตาในคืนนั้นแบรนดอนได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากนอกห้องเขาจึงได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายและเดินตามหาต้นเสียงนั้นแล้วเขาก็ต้องผวาเพราะได้เจอกับหัวของบางสิ่งที่ตอนนี้ได้ยื่นออกมาจากหลังผ้าม่านแต่สักพักหัวปริศนานั้นก็ได้มุดหายไปแบรนดอนรู้สึกกลัวมากแต่ก็ต้องเข้าไปตรวจเช็คดูแล้วก็พบว่ามันเป็นทางตันๆไม่สามารถที่จะหนีไปไหนได้เลยเขาจึงต้องรีบออกไปจากห้องแต่แล้วก็ต้องขนลุกกว่าเดิมเมื่อจู่ๆประตูห้องของเขาก็ปิดเองอย่างแรงทำให้เขาตอนนั้นขวัญผวามากถึงขั้นต้องกรีดร้องออกมาเสียงหลงคลิปวิดีโอนี้บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดภายในบ้านคืนนั้นอาจี้เขาเกิดได้ยินเสียงเด็กร้องซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของลูกชายจึงรีบวิ่งเข้าไปดูแต่ระหว่างนั้นเองก็ได้มีรูปร่างคล้ายเงาจางๆของเด็กที่เดินผ่านตัดหน้าเขาไปอย่างรวดเร็วด้วยความที่ในขณะนั้นมันมืดอาจี้จึงคิดว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นลูกของตนเองเขาก็วิ่งตามไปดูแต่กลับไม่พบเจอกับใครเลยจนกระทั่งภรรยาของเขาได้ตะโกนบอกว่าลูกอยู่ในห้องนี้อาจี้จึงได้วิ่งกลับเข้าไปในห้องทันทีแล้วสิ่งที่เขาได้เห็นเมื่อครู่มันคืออะไรกันแน่หรือว่าสิ่งนี้คือต้นเหตุของการที่ลูกของเขามักจะร้องไห้เสมอในยามค่ำคืนตอนนี้โมและโอมาได้อยู่กันที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ใจกลางป่าโดยเขาได้ยินมาว่ามีลัทธิประหลาดเข้ามาทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่ที่นี่ชาวบ้านแถวนี้จึงไม่กล้าจะเข้ามากันพูดจบทั้งสองคนก็พากันเข้าไปสำรวจทันทีจู่ๆโมก็ได้เดินไปเจอกับโคมไฟบนเพดานที่แกว่งไปมาได้เองราวกับว่าวิญญาณที่นี่กำลังต้อนรับพวกเขา Dude, look at this place. What was that? Dude, come here. Quick, where are you? ขณะนั้นโอมาก็ได้สังเกตเห็นถึงบางสิ่งเข้าจึงได้เรียกโมเข้าไปดูด้วยกันแล้วโมก็ต้องประหลาดใจเพราะเขาได้เห็นตุ๊กตาสุนัขถูกวางเอาไว้บนดาว5 แฉกเหมือนว่าจะเป็นพิธีกรรมบางอย่าง What? What the hell is this? Look at this. How did I just miss that? I just looked into this room. I didn't see that. Dude, what the hell? Oh my gosh. Yo, what the frig? Bro, I don't want to be here. ในห้องนั้นยังมีข้อความและสัญลักษณ์แปลกๆที่ขีดเขียนเอาไว้บนผนังเมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดกันแล้วทั้งสองก็ได้เจอกับรอยเลือดที่อยู่ในห้องน้ำอีกด้วยช่วงนั้นเองโมก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างดังมาจากบริเวณนอกห้องจึงได้ชวนโอมาออกไปตรวจสอบดูนาทีนี้ก็ต้องใกล้ชิดกันหน่อยนะครับระหว่างที่กำลังเดินเข้าไปตรวจสอบก็ได้มีเสียงของแตกดังขึ้นทำให้โมเกิดอาการกลัวเป็นอย่างมาก Oh my god. I just seen that in my camera visor. Oh my god. What the fuck was that? จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เจอกับเตาผิงที่ตอนนี้ได้ถูกถุงดำปิดไว้ด้วยความอยากรู้ชายคนนี้จึงดึงถุงดำออกเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในเตาผิงนั้นแต่แล้วพวกเขาก็ต้องผวา
เมื่อเปิดไปแล้วเจอกับเท่ากระดูกถูกวางอยู่ข้างในนั้นและกำลังส่งกลิ่นเหม็นเป็นอย่างมากพวกเขาทนเหม็นต่อไปไม่ไหวจึงได้พากันออกมาจากห้องดังกล่าว No, like I've seen it push in like a subtle way. Holy shit, guys! Looks like a human bone in there. Burnt. Could be. I don't know. Why would they wrap a chimney? ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงร่ายบทสวดที่ดังออกมาจากห้องใกล้ๆพวกเขาจึงตัดสินใจจะเดินเข้าไปดูแต่แล้วก็ต้องขนหัวลุกเพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าในตอนนี้เป็นคนแปลกๆที่สวมชุดดำกำลังยืนทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่ตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงกระแทกดังขึ้นจากด้านหลังทำให้โอมาและโมตกใจกลัวมากจึงได้รีบเพ่นแนบออกจากบ้านหลังนั้นอย่างไว Scared. There's a ritual happening in this. Dude, there's a ritual. We've been hiding in the closet for a good hour. They're coming. Go this way. This way. ซึ่งทั้งสองก็เชื่อกันว่าบุคคลเหล่านี้กำลังทำพิธีกรรมเกี่ยวกับซาตานและเรื่องแปลกๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านก็เพราะพลังของด้านมืดกำลังสำแดงฤทธิ์คลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วโดยเธอคนนี้และแฟนกำลังเดินไปซื้อของที่วอลมาร์ทแต่ขณะนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆบางอย่างซึ่งหญิงสาวก็บอกว่าเสียงดังกล่าวนี้เหมือนกับเสียงกรีดร้องของคนแก่ทั้งคู่จึงได้เดินตามหาต้นตอของเสียงแต่ในช่วงที่เธอกำลังยืนพูดจู่ๆรถเข็นที่อยู่ข้างหลังก็เกิดการเคลื่อนไหวแล้วไหลเข้ามาหาเธอมันเป็นไปได้นะครับว่ามันอาจจะแค่ไหลเองตามพื้นที่เอียงลาด trying to figure out what it was. So I don't know. It was kind of like a scream. Babe? An older gentleman. Scream. Babe? An older gentleman. แต่สักพักมันก็ได้หมุนตัวกลับไปและพุ่งไปด้านหน้าอย่างผิดธรรมชาตินับว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่แปลกมากชายหญิงคิดว่าต้องมีอะไรบางอย่างจึงได้พยายามจะเดินเข้าไปดูรถเข็นคันนั้นใกล้ๆแต่แล้วมันก็ได้ขยับเองอีกครั้งพร้อมกับไหลเข้าไปในความมืดซึ่งพวกเขาก็ไม่กล้าจะเข้าไปใกล้มันมากกว่านี้ Yeah, there's nothing weird with it. I don't see nothing weird with the cart at all. Is it moving? Oh, What the fuck? No, the answer crate let's off. leave right now. I'm good. I'm good. นาเลสตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจในสถานที่รกร้างแห่งหนึ่งซึ่งเพื่อนของเขาก็ไม่ขอจะเสี่ยงด้วยเห็นบอกกันว่าที่นี่มันแรงจึงได้พากันขับรถกลับไปทำให้ชายหนุ่มคนนี้ต้องเดินเข้าไปที่นั่นเพียงลำพังเข้าไปได้เพียงไม่นานชายหนุ่มก็ถูกต้อนรับด้วยเสียงแปลกๆของอะไรบางอย่างมันทำให้เขาประหลาดใจมากจนต้องวิ่งขึ้นไปตรวจสอบดู గైస్ ఎవరో ఉన్నట్టు అనిపిస్తుంది ఏం అర్థం కావట్లేదు నాకు లాస్ట్ రూమ్లో సౌండ్ వచ్చింది అసలుตลอดเวลาที่เขาขึ้นไปสำรวจด้านบนก็มีเสียงดังเกิดขึ้นอยู่ตลอดจนถึงตอนนี้นาเลสก็คิดว่าสถานการณ์เริ่มจะไม่สู้ดีแล้วขณะนั้นเองก็ได้มีเศษแก้วที่ถูกโยนลงมาจากความมืดเมื่อชายคนนี้ส่องไฟไปดูก็พบว่ามีบางสิ่งที่อยู่ตรงบันไดได้โยนเศษแก้วนั้นมาสักพักสิ่งนี้ก็ได้หลบหายเข้าไปในความมืดอีกครั้งนาเลสจึงได้วิ่งไปตรวจสอบดูจากนั้นก็ได้มีบางสิ่งโยนอะไรบางอย่างลงมาอีกครั้งจนเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่าสิ่งนั้นคือลูกมะนาว వీడు సైకోనా దెయ్యమా నాకు అర్థం కావట్లేదే ఎవరైనా ఉన్నారా గైస్ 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 ఏదో ఉంది అక్కడ หลังจากนี้ชายหนุ่มก็ได้นำลูกมะนาวดังกล่าวนำไปทำพิธีกรรมบางอย่างซึ่งเขาได้วางพลิกเอาไว้รอบๆพร้อมกับโรยพริกสีแดงไปด้วยเขาเชื่อว่ามันคือสื่อแทนปีศาจนะครับและกำลังทำพิธีขับไล่ต่อมานาเลสก็ได้ใช้ไฟแช็กจุดไปที่มะนาวนั้นอีกครั้ง
ขณะนั้นเองเขาก็ได้สังเกตเห็นใครบางคนที่กำลังเดินออกมาจากความมืดโดยสิ่งนั้นมีรูปร่างของคนที่สวมชุดดำและตอนนี้กำลังเดินขึ้นบันไดไปอย่างช้า guys చూడండి guys చూడండి ఎవరు మీరుๆชายหนุ่มเห็นเข้าก็เริ่มเกิดอาการกลัวและละสายตาไปเพียงครู่เดียวรูปร่างสีดำนั้นก็ได้หายไปแล้วแต่แล้วมันก็ได้มาปรากฏตัวต่อหน้านาเลสอีกครั้งสักพักก็มีเสียงร้องโหยหวนดังออกมาด้วยก่อนที่เขาจะหัวโกรนไปมากกว่านี้เพราะดูก็น่าจะเอาไม่อยู่แล้วนาเลสจึงได้หันหลังวิ่งหนีออกไปทันที ఎవరో చెప్పండి అయ్యా ఎవరు మీరు guysแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ